เป็นความสดใสของวัย20เป็นความสุขดิบก่อนฉันจะเป็นรุ่นใหญ่เวลาของฉันไม่มากไม่น้อยเกินไปที่จะฝันใฝ่และทำให้มันเป็นจริงฉันไม่เคยมองเรื่องของปลายทางฉันทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงฉันค่อยๆเดินฉันไม่รีบวิ่ง